ทุกคนรู้หรือเปล่าคะมีอยู่ปีหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่คนยุโรปเนี่ยเขาเจอหิมะตกกลางฤดูร้อนท้องฟ้าที่ควรจะใสก็กลับกลายเป็นสีเลือดหมูยามพระอาทิตย์ตกพืชผลตายเกลี้ยงทั้งทุ่งและผู้คนนับล้านต้องอพยพหนีความหิวโหยทั้งที่ไม่มีสงครามแล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้ดวงอาทิตย์เหมือนจะหายไปจากโลกทั้งฤดูถ้าทุกคนก็สงสัยเหมือนกันวันนี้รายการ Curious Math จะพาทุกคนไปหาคำตอบค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับฟังกันเลยค่ะย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1815ยุโรปเพิ่งผ่านสงครามนโปเลียนมาหมาดๆผู้คนก็คาดหวังว่าปีถัดไปจะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูเกษตรกรเตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์เหมือนทุกปีแต่พอเข้าสู่ปี 1816 ทุกอย่างกลับผิดเพี้ยนไปหมดเดือนมิถุนายนที่ควรจะอบอุ่นก็กลับมีหิมะตกในสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีและแม้แต่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาน้ำค้างแข็งเกาะทุ่งนาในเดือนกรกฎาคมชาวนาไม่มีใครเข้าใจค่ะว่าทำไมท้องฟ้าถึงเปลี่ยนไปและนี่ก็คือปีที่ต่อมาถูกเรียกว่า Year Without a Summer หรือว่าปีที่ไม่มีฤดูร้อนค่ะอย่างไรก็ตามต้นตอของหายนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในยุโรปเลยแม้แต่น้อยมันเกิดขึ้นห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรบนเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรและเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเป็นปีแล้วเดือนเมษายนปี 1815 บนเกาะซุมบาวาประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบันมีภูเขาไฟที่ชื่อว่าตัมโบรามันปะทุครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้แรงระเบิดรุนแรงจนยอดเขาหายไปกว่า 1,000 เมตรกลายเป็นปากปล่องยักษ์กว้างเกือบ 6 กิโลเมตรฝุ่นเท่าและก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์มหาศาลถูกพ่นขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศผู้คนบนเกาะเสียชีวิตทันทีกว่า 10,000 คนจากคลื่นความร้อนและกระแสหินภูเขาไฟและสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นค่ะแต่คือสิ่งที่ตามมาทีหลังเพราะว่าก๊าซที่ลอยขึ้นไปนั้นกำลังจะเปลี่ยนสภาพอากาศทั้งโลกโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลยสักคนละอองซัลเฟตจากภูเขาไฟลอยขึ้นไปถึงชั้นสตราโตสเฟียร์แล้วกระจายตัวปกคลุมทั่วโลกเหมือนกับร่มยักษ์ที่บังแสงอาทิตย์เอาไว้ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกลดลงแต่ก็ไม่ถึง1 องศาเซลเซียสด้วยซ้ำซึ่งฟังดูเหมือนกันน้อยใช่ไหมล่ะคะแต่สำหรับภาคเกษตรที่พึ่งพาความอบอุ่นของฤดูร้อนมันคือหายนะแบบเต็มรูปแบบเลยทุ่งข้าวสาลีในฝรั่งเศสและเยอรมนีตายก่อนออกรวงราคาธัญพืชในยุโรปพุ่งขึ้นหลายเท่าตัวภายในไม่กี่เดือนเกิดการจลาจลแย่งอาหารในหลายเมืองชาวอเมริกันจำนวนมากละทิ้งไร่นาทางตะวันออกเฉียงเหนือพากันอพยพไปหาที่ดินใหม่แถบอินเดียนาและอิลลินอยส์จนปีนั้นถูกเรียกเล่นๆว่า 1800 and froze to death แต่ท่ามกลางความมืดมนนี้กลับมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทะเลสาบเจนีวาค่ะนักเขียนสาววัย 18 ปีชื่อว่าแมรี่เชลลีย์ติดอยู่ในบ้านพักตากอากาศเพราะอากาศเลวร้ายเกินกว่าจะออกไปไหนเธอใช้เวลานั้นเขียนนิยายสยองขวัญที่ต่อมาก็กลายเป็นตำนานของโลกนั่นก็คือ Frankenstein นั่นเองค่ะและในขณะที่ยุโรปกำลังเผชิญความหนาวเหน็บอีกฝั่งหนึ่งของโลกก็ไม่ได้รอดพ้นเช่นกันค่ะมณฑลยูนนานทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนต้องเผชิญกับความอดอยากยาวนานถึง3 ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี 1815 ไปจนถึง 1818 หิมะตกในฤดูร้อนทำให้นาข้าวเสียหายซ้ำแล้วซ้ำเล่าชาวบ้านบางส่วนก็ถึงขั้นต้องกินดินชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากวนอิมถูเพื่อประทังความหิวเหตุการณ์นี้ค่ะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จีนว่าทุพพิฆภัยเจียชิ่งซึ่งกวีหลี่วี่หยางก็ถึงกับบันทึกกวีโบราณไว้บอกเล่าความทุกข์ยากของยุคนั้นมาทางอ่าวเบงกอลในฝั่งอินเดียกันบ้างการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศจากภาวะอากาศแปรปรวนก็กลับไปกระตุ้นให้เชื้ออหิวาตกโรคกลายพันธุ์แพร่ระบาดข้ามทวีปฆ่าชีวิตผู้คนหลาย10 ล้านทั่วโลกยาวนานจนถึงปี 1823 เลยและที่น่าขนลุกเลยก็คือผลกระทบจากภูเขาไฟลูกนี้ไม่ได้จบแค่ความอดอยากนะคะเพราะเมื่อพืชผลปกติปลูกไม่ขึ้นชาวนาในยูนนานจำนวนมากก็หันไปปลูกฟินแทนเนื่องจากมันทนทานต่อสภาพอากาศเลวร้ายได้ดีกว่าและนั่นค่ะก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ยูนนานกลายเป็นแหล่งผลิตฟินสำคัญของโลกก่อนที่ฟินเหล่านั้นจะกลายเป็นชนวนสงครามฟินกับอังกฤษในอีกไม่กี่10 ปีถัดมาแต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือผลกระทบของตัมโบราไม่ได้หยุดแค่จีนหรืออินเดียแต่มันเดินทางมาถึงแผ่นดินสยามด้วยในสมัยรัชกาลที่2ของสยามท้องฟ้ากรุงรัตนโกสินทร์เริ่มมืดมัวฝนแล้ง
ข้าวยากหมากแพงและในปีมะโรงพศ 1363 หรือว่าปีคศ 1820 อหิวาตกโรคที่เดินทางมาจากอ่าวเบงกอลตามเส้นทางเรือสินค้าก็บุกเข้าสู่พระนครค่ะผู้คนล้มตายกลางถนนโดยไม่ทันตั้งตัววัดสระเกตก็กลายเป็นที่สุมศพจนเผาไม่ทันแล้วก็กลายเป็นที่มาของตำนานแรงวัดสระเกตที่คนไทยเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะภูเขาไฟลูกเดียวที่คนทั้งโลกแทบไม่มีใครรู้จักชื่อกลับเปลี่ยนเส้นทางประวัติศาสตร์ของยุโรปเอเชียและแม้แต่ในบ้านเราไปพร้อมกันได้เลยทีเดียวเราก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะไม่ได้มีเหตุการณ์ธรรมชาติลงโทษพวกเราแบบนี้อีกนะคะหรือถ้าใครคิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและสำหรับวันนี้ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าใครที่อยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติมก็สามารถใช้ปุ่มซุปเปอร์แตงค์ด้านล่างได้นะคะแล้วเราจะมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนี่ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ